ลิปนี้ตัดมาจากไลฟ์สตรีมของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา 20:00 น.หากใครอยากฟังสดๆสามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับเริ่มแต่สตีมี่คืออะไรคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเวลาที่คนไข้มีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในแบบที่เป็น ST elevation MI เนี่ยเวลาที่เราเอาไปทำ coronary angiogram ไปฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจเนี่ยจะพบว่าเส้นเลือดหัวใจอ่ะมันอุดตันแบบ 100% เลยคือเส้นเลือดหัวใจของเรามี3เส้นทีเนี้ย acute coronary syndrome เนี่ยเรารู้ว่ามันมี ST segment elevation กับ non ST segment elevation เนาะเวลาเกิด STEMI หมายถึงว่าไอ้เส้นเลือดเส้นใดเส้นหนึ่งตรงเนี้ยมันเกิดการอุดตันแบบ 100% อุดสนิทไม่สามารถมีเลือดไปเลี้ยงได้เลยนะพอเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ปุ๊บกล้ามเนื้อหัวใจก็จะตายแบบไหนตายแบบ transmural สมมติอันนี้คือกล้ามเนื้อหัวใจเวลามันขาดเลือดตายเนาะมันก็จะขาดเลือดแบบทั้งชั้นอันนี้คือด้านในอันนี้คือด้านนอกในก็คือ endocardium EP เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง ST E MI หรือ MI แบบที่มี ST segment elevation มันจะหมายถึง transmural myocardium ischemia พอมันเป็นอย่างเงี้ยคือพวกงานวิจัยต่างๆนะครับเวลาที่เขาทำวิจัยเกี่ยวกับ EKG ที่เขาจะมาพิสูจน์ว่าไอ้ pattern แบบเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็น STEMI นะ pattern แบบนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เขาจะไปเทียบกับ CAT ก็คือพอเขาไปทำ CAG แล้วว่าโอเคเส้นเลือดมันอุดตัน 100% หน้าตาคือคนทำเขาจะรู้ว่าหน้าตาแบบเนี้ยคือเป็น STEMI แต่ว่าถ้าฉีดมาแล้วมันเป็นแค่ atherosclerosis ถ้าเกิดว่าฉีดมาแล้วมันออกมาเป็นประมาณเนี้ยมันเป็นแบบ narrowing อะไรเงี้ยพวกเนี้ยก็ดูน่าจะไม่ใช่ STEMI เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีคนที่พยายามจะเอาเทอมใหม่เข้ามาใช้นั่นก็คือคำว่า OMI OMI ย่อมาจากอะไรย่อมาจาก occlusive MI นะครับก็คือภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดที่เกิดจากการอุดตันเขาจะเรียกว่า OMI คนที่พูดเริ่มใช้เทอมผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนเริ่มไหมนะแต่ว่าผมเห็นจากดร.สมิธซึ่งดร.สมิธเป็นใครเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงต่อไปในคลิปนี้คือเขาอยากจะเปลี่ยนจากการใช้เทอมว่า STEMI มาเป็น OMI เพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งคนไข้ไม่ได้มี EKG แบบ ST elevation ให้เราเห็นแต่ว่าพอเอาไปทำ CAT พอไปฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยเส้นเลือดมันอุดตัน 100% เนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น STEMI equivalent ไงซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้เทอมว่า OMI เราก็จะไม่มีคำว่า STEMI กับ STEMI equivalent ทุกอย่างมันจะมารวมกันใน OMI หมดเสร็จแล้วทีนี้มีคำว่า OMI ถ้าเกิดว่าเป็น non STEMI เขาจะเรียกเป็น NOMI ก็คือ non occlusive MI เสริมอีกนิดนึงที่เขาพยายามผลักดันเนาะเพราะว่ามันมี misdiagnosis ค่อนข้างเยอะคือดร.สมิธเนี่ยแกเป็นหมอ ER ที่อเมริกาแล้วแกก็จบเหมือนหลักสูตร cardiovascular emergency นะครับแล้วแกก็ทำงานอยู่ที่ ER แล้วแกก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง EKG เนี่ยค่อนข้างเยอะแกก็จะเห็นมาเยอะมีอารมณ์แบบว่าเห็นเองด้วยมีคนส่งมาฟ้องด้วยว่าเนี่ยอาจารย์ผมเห็น EKG แบบนี้ผมว่ามันต้องเป็น OMI ของอาจารย์แน่ๆเลยแต่ว่า cardio เขาไม่เอาดร.สมิธก็จะไปโพสต์ลงบล็อกแล้วก็พิมพ์จิกกัดว่า EKG เนี่ยแบบเนี้ย intervention ไม่เอาแล้วพอ repeat ซ้ำ ST ยกแล้วเอาไปฉีดปุ๊บถึงได้เจอว่ามี LAD occlusion 100% อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าคนที่เคยอ่านบทความของดร.สมิธจะได้เห็นเป็นประจำทีนี้ต่อมาผมขอมาพูดถึงเรื่องเบสิกสักหน่อยเพราะว่ามันเบสิกพวกนี้มันสำคัญกับการที่เราจะไปพูดถึงไม่ว่าจะเป็น complication นะพวกภาวะแทรกซ้อนต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาทุกอย่างมันเกิดมาจากองค์ความรู้ของ basic physiology เรามาเริ่มจากการที่พอมีเส้นเลือดอุดตันพอมีเส้นเลือดอุดตัน 100% ปุ๊บเลือดมันก็จะไปเลี้ยงเซลล์บางส่วนไม่ได้ถูกไหมครับไอ้เซลล์ส่วนสีดำๆเนี่ยก็จะขาดเลือดช่วงแรกอาจจะยังไม่ตายแต่ว่าพอไปขาดเลือดนานๆปุ๊บมันจะเริ่มตายทีนี้พอเริ่มขาดเลือดปุ๊บมันเกิดอะไรบ้างถ้าเกิดว่าทุกคนจำได้พอเซลล์ในร่างกายเรามันเริ่มขาดเลือดหรือว่าออกซิเจนไม่เพียงพอมันก็จะเริ่มกระบวนการหายใจระดับเซลล์แบบไม่ใช้ออกซิเจนหรือที่เราเรียกว่า anaerobic cellular respiration ทีนี้ผลพวงของมันคืออะไรผลพวงที่ตามมาก็คือมันได้ ATP ลดลงถูกปะ
เพราะว่าเวลาที่เราใช้ออกซิเจนด้วยเนี่ยการหายใจระดับเซลล์1รอบเราได้ ATP เท่าไหร่36ป่ะแต่ว่าการที่เราหายใจแบบที่ไม่ใช้ออกซิเจนATP มันเหลือแค่เท่าไหร่2เพราะฉะนั้นมันขาดดุลเยอะมากมันก็จะมีผลกระทบที่ตามมาถ้าเกิดว่าเรายังไม่ลงไปดูระดับเซลล์เราเอาภาพที่เราเห็นก่อนอันนี้เป็นภาพที่เวลาที่เราทำ echocardiogram หรือว่าเวลาที่เราอัลตราซาวด์ดูหัวใจอันนี้คือภาพปกติเลยที่เวลาหัวใจมันบีบตัวนะครับอันเนี้ยก็คือหัวใจมันสามารถที่จะขยุ่มเข้ามาได้จากทุกทิศทุกทางเท่ากันทีนี้เวลาผิดปกติเป็นยังไงอันนี้คือเวลาที่มันผิดปกติถ้าทุกคนสังเกตดีๆไอ้ขอบฝั่งเนี้ยมันจะดูไม่ค่อยกระดุกกระดิกเมื่อเทียบกับฝั่งเนี้ยที่มันยังแบบขยับอยู่อันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่า systolic dysfunction เรียกว่าเป็น regional wall motion abnormality ก็คือมีการขยับที่ผิดปกติของตัวกล้ามเนื้อหัวใจเฉพาะจุดพวกนี้ถ้ามันสามารถอธิบายได้ว่าไอ้ขอบเขตที่มันขยับน้อยลงมันอธิบายได้จากเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมันน่าจะอุดตันอันนี้เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ซัพพอร์ตเราที่จะช่วยเราว่าโอเคคนเนี้ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของตัว STEMI จริงเพราะว่าปกติถ้าเป็นแค่ non STEMI ธรรมดาเนี่ยมันมักจะไม่ได้ทำให้เกิดแบบหัวใจขาดเลือดแบบ regional wall แบบนี้ยกเว้นแต่ว่าแบบเป็นจุดเดิมมานานเป็นบ่อยๆอาจจะเจอได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบอยู่ๆเพิ่งเป็นเลยเป็น acute มาเลยเป็นครั้งแรกส่วนมากถ้าเห็นแบบนี้เรามักจะคิดถึง STEMI แต่ว่าถามว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องเห็นแบบนี้ในคนไข้ที่เกิด STEMI ก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นเราก็กลับมาที่การหายใจระดับเซลล์เนาะพอเราหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนมันได้ ATP น้อยทีนี้ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเวลาที่กล้ามเนื้อหัวใจมันบีบตัวมันจะต้องเอาแคลเซียมออกมาจาก endoplasmic sarcoplasmic reticulum เพื่อที่จะไปทำให้เกิด excitation contraction coupling เวลาที่กล้ามเนื้อมันจะหดตัวมันต้องมีแคลเซียมเอาง่ายๆเวลากล้ามเนื้อหดตัวร่างกายต้องดึงเอาแคลเซียมออกมาใช้ไอ้กระบวนการเนี้ยมันไม่ใช้พลังงานเว้ยแต่ว่าไอ้กระบวนการเก็บกลับตอนที่แคลเซียมทำงานเสร็จปุ๊บเขาจะเอาแคลเซียมเนี่ยถอดแคลเซียมกลับไปเก็บไว้ในซาโคพลาสมิกหรือเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมไอ้กระบวนการเนี้ยต้องใช้พลังงานโดยที่เราต้องดึงผ่านเซอร์กาหรือซาโคเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมแคลเซียม ATPase ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเก็บกลับซึ่งเมื่อมันขึ้นชื่อว่า ATPase คือมันต้องการพลังงานเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เกิดหลังจากที่คนไข้เกิด ST elevation MI หรือเกิด transmural ischemia เกิดขึ้นคือ diastolic dysfunction เกิดก่อน systolic dysfunction เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มาเร็วมากๆเราทำ echo สำหรับคุณหมอที่ทำ echo เป็นเนาะหมอ ER ทั้งหลายหรือคุณหมอ intern ที่แบบพอจะแบบได้ไปเรียนมาบ้างเราไม่จำเป็นจะเห็นตัว regional wall motion abnormality หรือว่า systolic dysfunction เพราะว่าถ้า early มากๆ diastolic dysfunction มันเกิดก่อนจากการที่เซอร์กามันไม่ทำงานเพราะว่ามันขาด ATP พอมันขาดพลังงานสักพักหนึ่งมันไม่สามารถเอาแคลเซียมกลับเข้าไปในซาโคพลาสมิกเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมได้แล้วจนแคลเซียมที่เซลล์มันสะสมไว้มันหมดเมื่อนั้นแหละ systolic dysfunction มันจะตามมาทีเนี้ยมันก็จะลงไปในระดับที่เรามองไม่เห็นด้วยตาพอ ATP น้อยลงเรารู้แล้วเซอร์กาเป็น ATPase ตัวหนึ่งแต่ว่ามันมี ATPase ตัวหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันมากนั่นก็คือโซเดียมโพแทสเซียม ATPase ซึ่งไอเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายเรานั่นแหละคือเกือบทุกเซลล์เราจะมีไอตัวโซเดียมโพแทสเซียม ATPase ซึ่งเจ้าเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆสำหรับกระบวนการที่มันจะทำให้เกิด ventricular tachycardia หรือว่าเป็นกลไกที่เราจะมาเลือกยาในการรักษาแล้วก็ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะมาต่อกันตรงโซเดียมโพแทสเซียม ATPase เนี่ยพอเรามี anaerobic cellular respiration ปุ๊บมันก็จะเกิดอะไรมันก็จะเกิด lactic production ถูกปะทำให้ตัวเซลล์มันเป็นกรดมากขึ้นทีเนี้ยไอ้ความเป็นกรดมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เกิด QT prolong เว้ยเพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆช่วง early มากๆของการเกิด STEMI เราอาจจะเจอ QT prolong ได้พอ QT prolong พวกคนไข้ก็เสี่ยงที่จะเกิด arrhythmia แบบ polymorphic VT หรือ Torsades de Pleurer ถูกปะทีนี้ถ้าเกิดว่ามาลงรายละเอียดว่าทำไมมันถึงเกิด QT prolong เราจะต้องกลับมาที่กราฟของ action potential อีกทีนึงกราฟของ action potential คือกราฟที่บันทึกศักย์ไฟฟ้าภายในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจแต่ละเซลล์ซึ่ง
โดยปกติแล้วเราจะใช้เซลล์เวนติเคิลเป็นหลักที่เอามาอ้างอิงให้ดู Action Potential ไม่ใช่ EKG แต่ว่า EKG เกิดมาจากผลรวมของ Action Potential ในหลายๆเซลล์ที่เกิดขึ้นเอาง่ายๆนะโซเดียมเข้าเนาะแคลเซียมเข้าโพแทสเซียมออกไอ้โปรตอนตรงเนี้ยมันทำให้เจ้าโพแทสเซียมเนี่ยมันออกได้น้อยลงเพราะฉะนั้นพอโพแทสเซียมมันออกได้น้อยลงปุ๊บไอ้นี่ก็เบ้เพราะอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยความต่างศักย์เซลล์อยู่-90 มิลลิโวลต์ขึ้นมาจนถึง0เสร็จปุ๊บมันก็จะค่อยๆลงมาใช่ไหมสมมติผมตีว่า-20เราต้องการที่จะเอาโพแทสเซียมซึ่งเป็นบวกออกจากเซลล์เพื่อให้กราฟมันกลับลงมาที่-90แต่ทีเนี้ยกรดมันขวางไว้กรดมันขวางเคอร์เรนต์ที่เราเรียกว่า IKR เอาไว้ทำให้โพแทสเซียมมันออกได้น้อยลงพอ Action Potential มันเริ่มเบ้สุดช้าไอ้สิ่งที่มันยืดออกมาตรงเนี้ยมันคือส่วนที่ทำให้ T wave มันจบช้าลงแล้วก็ QT ยาวขึ้นงั้นช่วงแรกๆเราสามารถที่จะเจอ QT prolong ได้นี่เป็นกลไกที่หนึ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด polymorphic VT ในคนไข้ที่เป็น acute MI แต่ว่าไอ้ภาวะเนี้ยมันอยู่ไม่ค่อยนานมันจะเป็นแค่ early เพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นๆมาเสริมที่ทำให้ QT มันสั้นลงเรามาตั้งกันใหม่เรื่องของโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มถ้าเราตีว่าอันนี้คือนอกเซลล์อันนี้คือในเซลล์โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มจะทำงานขณะที่ยังไม่มี action potential เกิดขึ้นก็คือยังไม่มีอะไรมากระตุ้นเซลล์กล้ามเนื้อเราเพื่อที่มันจะรักษาสมดุลเพราะว่าเมื่อกี้เราดูจากอันเนี้ยคือโซเดียมเข้าโพแทสเซียมออกโซเดียมเข้าโพแทสเซียมออกโซเดียมเข้าโพแทสเซียมออกมันก็ต้องมีวันหมดเซลล์ร่างกายเราไม่ได้เสกโพแทสเซียมออกมาให้มันรั่วออกไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอมันออกไปแล้วมันจะมีการเก็บกลับไอ้โซเดียมที่เข้าไปแล้วมันก็ต้องถูกดันออกมามันก็จะมีไอ้ตัวนี้แหละโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่มันต้องใช้พลังงานในการที่จะดันโซเดียมออกไปแล้วก็ดึงโพแทสเซียมกลับเข้ามาพอ ATP ไม่มีปั๊มพังนอกเซลล์โพแทสเซียมก็กองอยู่เต็มไปหมดในเซลล์โซเดียมก็กองอยู่เต็มไปหมดอันเนี้ยคือพอมันขาดพลังงานในระดับเซลล์มันจะเริ่มเกิดแบบนี้ขึ้นผลที่ตามมาคืออะไรสิ่งเนี้ยเราเรียกว่า localized hyperkalemia ถ้าคนที่มาฟังไลฟ์ผมคราวที่แล้วผมพูดเรื่อง hyperk ไปเรื่องสั้นๆไอ้ภาวะ localized hyperkalemia ที่เกิดจาก acute MI อันเนี้ยสามารถที่จะเกิดความผิดปกติได้เหมือน systemic hyperk ทุกประการและ severe กว่าด้วย localized hyperkalemia เนี่ยเราเชื่อว่าความเข้มข้นของโพแทสเซียมนอกเซลล์ในขณะณเวลาเนี้ยมีความซีเวียมากกว่ามากๆคือถ้าเราพูดถึง systemic hyperk เราบอกว่า K7 K8 ซีเวียแล้วใช่ไหมแต่ว่าพอมาเจอโพแทสเซียมใน localized hyperkalemia บางคนเขาไปทดสอบดูเขาเทียบแล้วบางทีมันเท่ากับ K10 K15 อะไรอย่างนี้เลยนะคือฤทธิ์มันซีเวียกว่ามากๆเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะทำให้เกิดอะริทเมียแบบ hyperk ได้เหมือนกันทีนี้ hyperk ทำให้เกิดอะไรได้บ้างเมื่อกี้ทุกคนจำไม่ IKR ตรงนี้ได้ใช่ไหมคือเป็นกระแส I เหมือนฟิสิกส์ม.ปลายที่เราเรียนV เท่ากับ IR I คือ current ก็คือถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า I โซเดียมก็คือกระแสของโซเดียม I แคลเซียมก็คือกระแสของแคลเซียม IK ก็คือกระแสของโพแทสเซียมซึ่งกระแสโพแทสเซียมมันมีเยอะมันมีหลายตัวแต่ว่าตัวหลักที่ทำงานในช่วงตรงเนี้ยก็คือ IKR ปรากฏว่าพอโพแทสเซียมเยอะ IKR เนี่ยมันรั่วออกเร็วขึ้นมันจะกลับกันหน่อยนะคือเวลาที่เราเรียนเคมีเรื่องของเกรเดียนเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าข้างนอกมันเข้มข้นแล้วมันก็ไม่น่าจะออกเยอะแต่เปล่า IKR เนี่ยพอเพื่อนเยอะมันคึกมันอยากส่งโพแทสเซียมออกไปหาเพื่อนมันก็เลยกลายเป็นว่าตัว action potential กราฟของเราจากเดิมที่มันประมาณเนี้ยมันจะกลายเป็นสั้นลงคือตกเร็วขึ้นเพราะว่าโพแทสเซียมมันออกเยอะขึ้นออกเร็วขึ้นมากๆซึ่งภาวะที่ action potential กราฟมันตกเร็วขึ้นเราก็เรียกมันว่า early repolarization ทีนี้ต่อมาเกิดอะไรอีกถ้าใครจำได้คราวที่แล้วผมบอกไปแล้วว่าเวลาที่มี K อยู่นอกเซลล์เยอะๆโพแทสเซียมอยู่นอกเซลล์เยอะๆเนี่ยตัวเซลล์มันจะไม่สามารถที่จะคงสมดุลที่-90ไว้ได้ตามสมการของ Nernst equation คือถามว่ารายละเอียดเป็นยังไงก็ไม่รู้ไปดูเอานะครับจำชื่อไว้เท่ๆพอตัว Nernst equation นะครับพอเราคำนวณไปแล้วเนี่ยจะพบว่าพอปริมาณโพแทสเซียมอยู่นอกเซลล์เยอะขึ้น
มันจะทำให้ resting membrane potential จากลบ90มันยกขึ้นมาอาจจะเหลือสักลบ80เราเรียกว่าเป็น less negative เพราะว่าเดิมเนี่ยมันเป็นลบอยู่แล้วมันเป็น negative อยู่แล้วมันยก resting membrane potential ขึ้นมาพอยก resting membrane potential ขึ้นมามีปัญหากับตัว sodium channel อันนี้คือหน้าตาของตัว sodium channel ไอ้มุมซ้ายล่างก้อนๆที่ตรงเนี้ยหัวมันปิดอยู่อันนี้คือ close state นะ close state คือจุดที่มันพร้อมที่จะถูกกระตุ้นพร้อมเปิดได้ทันทีพอมีกระแสไฟมากระตุ้นปุ๊บมันจะไปที่ open state ก็คือเปิดปุ๊บโซเดียมก็จะกรูกันเข้าเซลล์แต่ว่าไอ้ประตูที่เปิดตรงเนี้ยพอมันเปิดได้แป๊บเดียวปุ๊บหางมันจะมาอุดเอาไว้ทันทีใช้เวลาแค่ไม่กี่มิลลิวินาทีนะตำราเขียนไว้ว่า few millisecond อาจจะไม่ถึง10มิลลิวินาทีก็ปิดละนั้นเปิดปุ๊บปิดเลยแต่ว่าปิดแบบเอาหางจุกตูดไว้ก่อนไอ้ภาวะที่โซเดียม channel เอาหางจุกตูดเนี่ยเราเรียกว่า inactivated state ก็คือเป็น state ดื้อเมื่อใดที่หางจุกตูดมันจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นมันจะไม่ยอมให้ถูกกระตุ้นได้อะไรมาแลกก็ไม่ยอมพอหางจุกตูดอยู่ปุ๊บไม่สนถูกกระตุ้นก็ไม่ยอมเปิดไอ้ inactivated state เนี่ยจะกลับมาเป็น closed state หรือว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเลิกเอาหางจุกตูดก็คือมันต้องให้ระยะเวลาเนี่ยผ่านไปสักช่วงหนึ่งกับตอนที่ resting membrane potential มันลงมาแตะถึง-90พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งกับ resting membrane ลงมา-90ปุ๊บหางที่จุกตูดก็จะหลุดออกมาแล้วก็ไอ้หัวข้างหน้าก็จะกลับมาปิดเหมือนเดิมกลายเป็น closed state ที่พร้อมถูกกระตุ้นทีนี้ปัญหาของ localized hyperkalemia หรือ systemic hyperkalemia เนี่ยเกิดอะไรขึ้นพอ resting membrane potential มันยกขึ้นไม่ถึง-90กลายเป็นว่าไอ้โซเดียมที่หางจุกตูดเนี่ยมันไม่กลับไปอยู่ในรูปแบบที่มันพร้อมหางจุกตูดอยู่ครึ่งนึงกลับมาพร้อมแค่ครึ่งเดียวมันก็เลยทำให้เวลาถูกกระตุ้นน่ะตัวโซเดียม channel มันเปิดได้แค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นตัวกระแสของโซเดียมก็จะเข้าได้น้อยลงเพราะฉะนั้นความชันของกราฟก็จะลดลงผลของการที่ความชันของกราฟลดลงเนี่ยมันส่งผลทำให้การนำไฟฟ้าภายในหัวใจช้าลงเพราะฉะนั้นในบริเวณที่หัวใจขาดเลือดจะมีการนำไฟฟ้าที่ช้ากว่าปกติถ้าเกิดว่าบริเวณที่ขาดเลือดกว้างเราอาจจะเห็น QRS กว้างไปเลยก็ได้เพราะว่าบริเวณที่มันมี conduction velocity ที่ลดลงมันกว้างมากอันเนี้ยกราฟเนี้ยเป็นกราฟหนึ่งที่ตัว RQMI เหมือน systemic hyper K คือเวลา hyper K ปุ๊บ resting membrane potential ยกเหมือนกัน resting membrane potential ยกขึ้นปุ๊บ sodium channel ที่หางจุกตูดก็เยอะพอหางจุกตูดเยอะมันไม่ยอมเปิดมันเปิดช้าอันเนี้ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด YQRS ใน hyper K แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอันนึงคือ action potential graph ตรงส่วนที่เป็น slope ลงหรือว่าตรงเฟส3ตรงนี้ครับที่ผมชี้ว่า K มันออกเยอะนอกจากกระแสที่เราเรียกว่า IKR ที่มันออกเยอะขึ้นแล้วมันมีประตูอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า KATP ชื่อบอกว่า KATP หมายถึงว่าปกติแล้วในภาวะที่มี ATP เพียงพอประตูนี้จะปิดเพราะฉะนั้นพอในภาวะที่ ATP ไม่พอหรือว่าเนี่ยตอนนี้มี MI อยู่มันไม่มีแรงปิดแล้วมันเปิดปุ๊บ K รั่วออกหนักกว่าเดิมผลที่ตามมาคืออะไรผลที่ตามมาก็คือไอ้ตัว early repolarization ตรงเนี้ยมันจะเกิดแบบ early โคตรตรงเนี้ยจะเป็นจุดหนึ่งที่ส่งผลให้ลักษณะของตัว hyper acute T ใน acute STEMI มันหน้าตาไม่เหมือน tall peak T ใน hyper K จริงๆแล้วตัวที่มันมีผลเรื่องของตัว potassium channel เยอะครับคือ epicardiumตัว endocardium potassium channel ไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นผลกระทบมันจะน้อยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนลองสังเกตตรงเกเดียนที่ผมไฮไลท์เหลืองๆไว้ตรงเนี้ยคือความแตกต่างของกราฟ action potential ของ epicardium กับ endocardium เวลาที่มันเป็น systemic hyper K มันมี early repolarization จากการที่ IKR มันออกเยอะขึ้นเฉยๆเพราะฉะนั้นตัวเกเดียนสีเหลืองๆตัวนี้จะไม่เยอะมาก T wave จะแหลมเฉยๆในขณะเดียวกันส่วนของตัว STEMI มันรั่วออกทั้ง KR แล้วก็ KATP เพราะฉะนั้นตัว epicardium จะ early repo มากๆเกเดียนตรงนี้ก็จะเยอะมากๆทำให้ตัว ST เนี่ยมันยกเยอะแล้วก็อ้วนมากๆทีเนี้ยไอ้ภาวะที่มัน early repolarization เยอะๆมากๆเนี่ย
มันก็ทำให้เกิด VT ได้อีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า Phase 2 Reentry ไอ้นี่ยากมากถ้าใครสนใจไปอ่านต่อเอาเป็นว่ามันเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้เกิด VT เป็นกลไกที่2แล้วนะเมื่อกี้เราบอกว่ามันมี QT prolong ได้ในช่วงแรกอันนั้นเป็นกลไกที่1เนาะอันนี้2ละสุดท้ายเรายังไม่ได้พูดถึงไอ้โซเดียมที่เยอะเกินตรงนี้ว่าโซเดียมเยอะแล้วไปไหนโซเดียมมันมีทางออกอีกทางหนึ่งของมันมีทางหนีทีไล่พิเศษคือโซเดียมแคลเซียม exchanger เพราะว่าร่างกายไม่ชอบให้โซเดียมอยู่เยอะครับเวลาที่โซเดียมมันอยู่เยอะๆโซเดียมมันจะดึงน้ำเข้ามาแล้วเซลล์มันจะบวมน้ำเซลล์ไม่ชอบเซลล์จะพยายามผลักโซเดียมออกไปแลกกับแคลเซียมทีนี้แคลเซียมเข้ามาเกิดอะไรขึ้นแคลเซียมเข้ามาก็เกิดแคลเซียม induce แคลเซียม release กระตุ้น excitation contraction coupling แล้วก็เกิด PVC คือถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าในคนไข้ที่เป็น STEMI เริ่มมี PVC มาแสดงว่ากลไกตรงเนี้ยมันเริ่มทำงานแล้วถ้าเกิดว่ามันหนักข้อขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บไอเนี้ยแหละมันจะเกิด VT เป็นกลไกที่3จากสิ่งที่เราเรียกว่า delay after depolarization ผมคงยังไม่ลงรายละเอียดในรอบนี้นะแต่เอาเป็นว่าอันนี้คือกลไกที่3ที่ทำให้คนไข้ที่เป็น STEMI เนี่ยเกิด VT หรือว่า polymorphic VT ขึ้นมาได้ทีนี้หลายคนคงจะเคยได้ยินว่าเราเอาลิโดเคนมารักษาในคนไข้ที่เป็น acute MI แล้วมี VT ทำไมลิโดเคนถึงรักษาได้ดีแล้วถ้าเกิดว่าเราฟังกลไกของมันเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอยากใช้เป็นยังไงเดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังต้องกลับไปที่น้องโซเดียม channel ห่างจุกตูดก่อนอย่างนี้ครับยาลิโดเคนมันเป็นโซเดียม channel blocker แต่ว่ามันไม่ได้จับตอนที่มันเป็น close state ตอนที่มันจับคือตอนที่มันห่างจุกตูดอยู่คือเวลาที่โซเดียม channel มันพร้อมลิโดเคนจะไม่จับมันจะไปจับตรงเนี้ยตรงที่มีโซเดียม channel ที่ห่างจุกตูดอยู่เยอะๆซึ่งภาวะไหนบ้างที่จะมีโซเดียม channel ห่างจุกตูดอยู่เยอะๆก็ภาวะ acute MI acute STEMI นี่ไงเพราะว่า resting membrane potential ยกขึ้นก็เลยทำให้ inactivated state sodium channel ไม่สามารถที่จะ recovery กลับเป็น closed state ได้เพราะฉะนั้นใน acute STEMI เนี่ยโซเดียม channel ที่บริเวณเซลล์ที่ขาดเลือดจะอยู่ในสภาวะห่างจุกตูดเยอะที่สุดตัวลิโดเคนก็ไปจับได้เยอะพอลิโดเคนไปจับได้เยอะปุ๊บมันก็จะช่วยให้การนำไฟฟ้าของเซลล์ที่ผิดปกติมันเกิดยากขึ้นมันจะทำให้ตัว inactivated state เนี่ยไม่กลับไปเป็น closed state เพราะฉะนั้นเมื่อมันถูกกระตุ้นไม่ขึ้นตรงเนี้ยมันก็จะไม่สามารถที่จะเป็นตัวเริ่มต้นของหัวใจเต้นผิดจังหวะได้อันนี้ก็เลยเป็นคำกล่าวที่ว่า VT ที่เป็น ischemic induce หรือ VT ที่เกิดในคนไข้ที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดลิโดเคนดีกว่าอะมิโอดาโลนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับหากใครอยากให้ผมพูดเรื่องไหนลองคอมเมนต์มาดูด้านล่างกันได้เลยครับ